ยับก็ไปอีกทองม้วนขยับไปหาต้มสุกอีกใจดีทำจิตอย่างต่างดีนี่มันไม่ได้ใจขออนุญาตนะครับไม่ต้องมีไว้ก่อนไม่มีโอ้